พื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีก1วันนะครับที่จะมาดักหนูนะครับแต่แถวนี้หนูค่อนข้างที่จะระแวงนะครับค่อนข้างที่จะเขี้ยวดักยากเพราะว่ามีคนมาดักทุกวันนะครับมองทำเลแล้วนะครับบริเวณนี้เป็นที่ลุ่มน้ำค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันก่อนๆนะครับเอาฟ้าผ่ากับด้วงมาดักปรากฏว่ามันไม่ติดนะครับมันขุดดินเข้าด้วงเต็มเลยฟ้าผ่าก็มีร่องรอยของการกัดด้วยนะครับกัดฟ้าผ่าแล้วก็รู้สึกว่ามันรัดแล้วตัวสายยางผมใส่น้อยไปนะครับมันก็เลยแหว้งมากัดทำให้เสียหายไปนิดหน่อยนะครับก็เลยวันนี้เลยเอากรงมาดักนะครับอยากจะเห็นหน้านะครับอยากจะจับเป็นบ้างนะครับว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงไอ้หนูตัวนี้ที่ฉลาดนักนะครับก็ผมเมื่อตะกี้ชาวปากีสถานไม่รู้เป็นยังไงวิดีโอคอลมาคุยนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องรู้ว่าเป็นชาวปากีสถานภาษาอังกฤษเราก็ไม่แข็งแรงซะด้วยก็คุยกันไปเลยถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนาคิดว่าบ้านเขาคงจะไม่มีนะครับเขาดูอย่างจะจดจะจ่อเลยทีเดียวคงไม่เคยเห็นหรืองงกับผมก็ได้ ก็มาต่อครับวันนี้ก็เลยเอากรงมาดักนะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับคือล้อมมันเอาไว้นะครับปากรูก็อยู่ในนี้นะครับคือออกมาจะไม่ให้มันไปไหนฮะจะบล็อกเอาไว้อันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้ล้อมกว้างๆเพราะมี2รูนะครับครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับอีก2อันสิครับไม่ใช่อันเดียวเอาหลังกรงชนกันเลยครับมันอยากขึ้นหลังกรงอันนี้ก็ไม้กั้นไว้นะครับลองดูเพราะว่าเมื่อวันก่อนก็เอาด้วงมาวางตรงนี้นะครับปรากฏว่าเข้าข้างหลังครับแหมเข้าข้างหลังด้วงกัดกระจุยเลยกัดไม้นะครับแต่ตัวด้วงไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงนะครับกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวเช้าเก็บไม้ก่อนฝนมาแล้วครับโอ้โหฝนตกพอดีเดี๋ยวเช้านะครับกดติดตามกันไว้เช้าจะโชว์ผลงานให้ดูนะครับสวัสดียามเช้าครับผมวันนี้เราก็มาดูกรงดักหนูนะครับที่ทำไว้เมื่อตอนเย็นจำนวน4กรงนะครับหนูมันค่อนข้างฉลาดนะครับดูครับไม่ยอมเข้านะครับเข้าเหมือนกันครับดูร่องรอย ดูครับรอย รอยมันเดินเข้าไปนะครับแต่มันไม่ยอมกัดเหยื่อของเราแล้วก็ดูรูนี้ครับมันขุดหาทางรอดไปนะครับเดี๋ยวให้มันรอดไปก่อนเดี๋ยวเย็นนี้นะครับจะเอาฟ้าผ่ามาวางครับส่วนกรงนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไปก่อนนะครับก่อนที่จะคนอื่นมาเก็บแหมอุตส่าห์เอาไม้มาปักไว้ไม่ยอมทำงานนี่ครับดินเต็มฮะเดี๋ยวไปดูอีก2กรงนะครับเมื่อวานวางเอาหลังชนกันเลยครับกะว่าถ้ามันมาทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะได้ผลนะครับดักไว้ไม่ห่างโอ้เสียได้ยินเสียงครับอ้าวเข้าแล้วนะครับเป็นหนูพุกใหญ่ครับนี่ครับเอาไม้ปักไว้2อันแถ
บทางนี้ก็อีก2-3 อันนะครับเพราะว่าทางเดินมันมาทางนี้ด้วยมันเป็นแยกพอดีครับทางซ้ายทางขวาเมื่อวานเอาด้วงมาวางไว้กัดด้วงป่นเลยครับส่วนอีกกรงหนึ่งก็ดักไว้ตรงนี้ครับน่าจะมีตัวอีกนะครับเพราะว่ามันรัดแต่ว่ามันไม่สนิทนะครับติดต้นหญ้าไปนิดหนึ่งเดี๋ยวอีก1-2 วันนะครับน่าจะมาดักหน่อยตัวใหญ่มากตัวใหญ่ไม่เบานะครับใช้ได้เลยทีเดียวครับก็โอเคนะครับวันนี้ไปมา4 กรงได้มา1รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับดูลักษณะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ